มว่าเธอสวยเด่นพอปสองดูสิดูวันไหวดูเธอทุกวันพอปสามไม่ต้องถามเธอน่ารักเกินกว่าใครช่วงมอต้นเธอชอบกีฬาวิ่งกรีฑาได้ทีพอมสองวิชาขับร้องใครก็ชมว่าเพราะพอมสามวิชาเด็กเพียงแน่นอนดูเธอสวยกว่าใคร